สาบซีหูนะครับวิวนี้นะครับที่ร้านเดียวอ่ะครับการให้เราร้องเพลงแบบซีหูนะฮะเป็นวิวดีนะฮะริมทะเลสาบเจดีย์เรานั่งไปยังงูขาวงูขาวอยู่นะฮะงูขาวผมกำลังหาไม่เจออยู่นะฮะมันจับดีหายอย่างเงี้ยนางพญางูขาวนะครับมุมขวานะฮะ